ดิวเด็ดตั๋วเครื่องบิน Business Class สุดพรีเมียมกับ Asiana Airlines บินตรงสู่อินชอนเกาหลีใต้ราคาเริ่มต้น 24,000 บาทเท่านั้นบินไปกลับบริการแบบ Full Service พร้อมกระเป๋า2ใบใบละไม่เกิน32กิโลกรัมจะช็อปหรือจะแบกของฝากพื้นที่ยังเหลือเฟือโปรโมชั่นนี้ต้องจองก่อน25ธันวาคม2568เท่านั้นช่วงเวลาเดินทางตั้งแต่15มกราถึง28มีนาคม2569เงื่อนไขเป็นไปตามสายการบินกำหนดปักหมุดแลนด์มาร์คเด็ดที่โซฮงแดย่านวัยรุ่นสุดจี๊ดสายชิลสายแฟร์ต้องมาช้อปปิ้งต่อที่เมียงดงของกินแน่นสายบิวตี้ห้ามพลาดเสื้อผ้าแฟชั่นเพียบย้อนรอยซีรีส์ดังแดดจังกึมต้องนี่เลยพระราชวังเทียมบกกุงใส่ชุดฮันบกเดินถ่ายรูปสวยทุกมุมไม่พลาดตั๋วเครื่องบินราคาโปรโมชั่นต้องจองกับ Thaifly Travel เท่านั้นสนใจสอบถามเพิ่มเติม @thaifly.com ได้เลยค่ะ